ไปภาคเหนือกันบ้างนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังจากที่มีฝนตกหนักติดต่อกันทำให้ดินภูเขาปิดทับเส้นทางถนนเข้าหมู่บ้านในพื้นที่ตำบลแม่ลานหลวงอำเภอแม่ลานน้อยไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้พันเอกกิตติชาตินินขำผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36จึงสั่งการให้กำลังพลนำเครื่องจักรเข้าไปเปิดเส้นทางเพื่อให้ราษฎรนั้นใช้พื้นที่นี้สัญจรไปมาได้ระหว่างหมู่บ้านล่าสุดสามารถที่จะเปิดเส้นทางได้แล้วนะครับแต่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 36ยังคงร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพร้อมที่จะเฝ้าระวังหากเกิดภัยพิบัติน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มก็จะสามารถออกให้ความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับ